ก็ขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์นะคะกราบพุทโธเมนาโถกราบธัมโมเมนาโถกราบสังฆเมนาโถนิมนต์พระอาจารย์เจ้าค่ะนามัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสอนตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอถวายความเคารพหลวงพ่อชื่อหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อวิรยุทธ์ที่ได้เมตตาเข้ามาเป็นกำลังใจในการแบ่งปันธรรมะของกับผมกล่าวครั้งนี้และขอความสุขสวัสดีเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่เราญาติธรรมในวิปัสสนาครุปแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้แบ่งปันธรรมะซึ่งธรรมะที่แบ่งปันก็ตั้งชื่อหัวข้อว่าวิปัสสนาภูมิซึ่งก็มีครูบาอาจารย์หลายท่านที่ว่าได้กล่าวถึงในส่วนวิปัสสนาภูมิแล้วแต่ว่าท่านจะอธิบายในมุมใดแง่ใดซึ่งก็ถูกต้องเพราะว่าธรรมะของพระเจ้ามองได้หลายเหลี่ยมหลายมุมซึ่งในส่วนวิปัสสนาภูมินี้ก็คือที่เกิดของวิปัสสนาเรียกว่าที่ตั้งที่เกิดของวิปัสสนา6ได้แก่ขันธ์5อายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22อริยสัจ4และปฏิจจสมบัติ12เมื่อย่อวิปัสสนาภูมิ6แล้วได้แก่นามและนามกับรูปภูมิทั้ง6นี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาหรือเป็นกรรมฐานของวิปัสสนาหรือเป็นธรรมที่อบรมเพื่อให้เกิดปัญญาหมายความว่าภูมิของวิปัสสนาแต่ละภูมิได้แก่นามกับรูปผู้เจริญวิปัสสนาต้องกำหนดนามรูปเพราะนามรูปเป็นสภาวธรรมที่ต้องพิสูจน์ด้วยวิปัสสนาปัญญาและนามรูปนี้เองจะเป็นผู้ให้ความจริงแก่ปัญญาว่าตัวเขาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาผู้เจริญวิปัสสนาเมื่อปฏิบัติจนเกิดปัญญาแล้วจะพิสูจน์ได้ด้วยตนเองว่านามรูปนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นปัญญาที่เข้าไปประจักษ์แจ้งความจริงเรียกว่าวิปัสสนาปัญญาเมื่อวิปัสสนาปัญญาเกิดขึ้นแล้วจะไปทำลายกิเลสลงได้ทำให้ทุกข์เบาบางผู้เจริญวิปัสสนาต่อไปจนมรรคญาณเกิดขึ้นจะเกิดปัญญาไปประหารกิเลสให้หมดสิ้นหรือว่าได้อย่างเด็ดขาดทำให้กิเลสและความทุกข์หมดสิ้นไปในที่สุดซึ่งต่อไปก็จะได้กล่าวถึงวิปัสสนาภูมิ6ในส่วนของวิปัสสนาภูมิที่2และก็ที่3ซึ่งในวิปัสสนาภูมิที่1คือขันธ์5ได้กล่าวไปแล้วในวันก่อนนั้นผู้ฟังก็สามารถไปตามฟังเริ่มต้นได้ในส่วนขันธ์5ซึ่งวันนี้ก็จะไม่ได้กล่าวให้ละเอียดในส่วนของขันธ์5แต่ว่าคงไม่กล่าวขันธ์5ก็ไม่ถูกเพราะว่าเมื่อพูดถึงภูมิของวิปัสสนาซึ่งแท้จริงก็เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับขันธ์5เรียกว่าเมื่อว่าโดยแท้จริงก็คือรูปกับนามนี้ก็คือขันธ์5ซึ่งในความเป็นจริงนี้ถ้าสงเคราะห์เข้าไปในปรมัตถธรรมแล้วก็มีปรมัตถธรรม4เรียกว่าเป็นธรรมที่มีอัตก็คือเนื้อความเป็นยิ่ง4ประการได้แก่จิตเจตสิกรูปและก็นิพพานในส่วนของรูปทั้งสิ้นสงเคราะห์เข้าในรูปปรมัตถ์ซึ่งตรงนี้ก็เมื่อกล่าวถึงอายตนะก็คือมีรูปอยู่ด้วยส่วนวิญญาณขันธ์
สงเคราะห์เข้าไปในจิตปรมัตถ์นามขันธ์สามเวทนาสัญญาสังขารสงเคราะห์เข้าได้ในเจตสิกปรมัตถ์ส่วนนิพพานไม่สงเคราะห์เป็นขันธ์ใดๆนิพพานเป็นขันธวิมุตติคือพ้นจากความเป็นขันธ์เพราะนั้นในส่วนของการที่มาทำความเข้าใจหรือเอาอารมณ์ที่ยังวิปัสสนาให้เกิดเรียกว่ามีภูมิของวิปัสสนานี้ก็เพื่อให้เห็นถึงความจริงที่เป็นปรมัตถ์ที่ว่านี้แล้วก็นำไปถึงซึ่งปรมัตถ์สุดท้ายเรียกว่าในส่วนของนิพพานซึ่งนิพพานนี้ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นอะไรอื่นนอกจากพ้นจากธรรมชาติที่เรียกว่าถูกปรุงแต่งได้เรียกว่าพ้นจากสังขารชื่อว่าวิสังขารก็ได้ทีนี้ในส่วนอายตนะเนี่ยอายตนะ12ซึ่งอายตนะ12เนี่ยก็มีทั้งรูปและนามแล้วก็นำไปสู่เรียกว่าพ้นจากนามธรรมดาเรียกว่าเป็นนามพิเศษซึ่งจะอธิบายต่อไปในส่วนของอายตนะ12เนี่ยคำว่าอายตนะมีหลายความหมายเช่นความหมายว่าเป็นที่ต่อหรือที่เกิดเป็นที่ประชุมรวมหรือเป็นที่ทำให้วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏอันนี้ก็เป็นความหมายหนึ่งของอายตนะอายตนะเป็นเครื่องเชื่อมต่อขอให้เกิดสังสารวัฏเพราะนั้นถ้าไม่มีอายตนะแล้วสังสารวัฏจะเดินเครื่องหรือเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นเพราะมีอายตนะนี้เองจึงขอให้เกิดสังสารวัฏถ้าเข้าใจอายตนะก็นำไปพ้นจากสังสารวัฏก็เรียกว่าเป็นวิวัตตะแต่ถ้าไม่เข้าใจก็เป็นวัตตะวัตตะคือทำให้หมุนวนอยู่ในสังสารทุกข์นี้ซึ่งในอายตนะที่มีความหมายว่าเป็นที่ต่อหรือเป็นที่เกิดนั้นเช่นอะไรเช่นจักขุประสาทคือจักขวายตนะคือตากับรูปารมณ์คือรูปายตนะคือสีต่างๆมากระทบหรือมาเชื่อมต่อเข้ากันจึงทำให้จักขูวิญญาณคือการเห็นรูปซึ่งได้แก่มนายตนะเกิดขึ้นพร้อมด้วยเจตสิกที่ประกอบกับจักขูวิญญาณนั้นโดยเหตุนี้จึงเรียกว่าอายตนะว่าเป็นที่ต่อหรือที่เกิดเพราะนั้นคำว่าที่ต่อหรือที่เกิดก็คืออายตนะสามารถเชื่อมต่อกับอายตนะภายในเชื่อมต่อกับอายตนะภายนอกจึงชื่อว่าเป็นที่ต่อเป็นที่ก่อก็คือก่อให้เกิดภพชาติก็ได้เพราะนั้นเป็นที่ต่อเป็นที่ก่อให้เกิดภพชาติอายตนะที่มีความหมายว่าเป็นที่ประชุมรวมนั้นหมายถึงอะไรเช่นการเห็นรูปเกิดขึ้นครั้งหนึ่งจะต้องประกอบด้วยอายตนะประชุมกันสี่อย่างคือรูปายตนะก็คือหมายถึงว่าการเห็นทางตาที่เกิดขึ้นเนี่ยมีสิ่งที่มาประชุมกันสี่อย่างหนึ่งคือรูปายตนะก็คือรูปารมณ์ก็คืออยู่ข้างนอกสองสิ่งที่ว่าเป็นอายตนะตั้งรับเรียกว่าจักขวายตนะเป็นจักขุประสาทสามมนายตนะก็คือจักขุวิญญาณสี่ธรรมายตนะอายตนะที่เป็นธรรมารมณ์เพราะนั้นในส่วนของการเกิดการเห็นเนี่ยมีมีการประชุมสี่อย่างนี้ดังที่กล่าวด้วยเหตุนี้จึงเรียกอายตนะว่าเป็นที่ประชุมแม้ทวารอื่นสำหรับทางปัญจทวาราปัญจทวารก็เป็นไปในทำนองเดียวกันก็คือทวารที่เหลืออีกห้าก็คือตั้งแต่โสตทวาร
คานตวารชิวหาตวารกายตวารแล้วก็มนายตวารมโนทวารเพราะนั้นปัญจทวารที่เหลือก็เป็นไปในตำนองเดียวกันถ้าเข้าใจถ่องแท้สักอายตนะสักทวารหนึ่งสักทวารหนึ่งก็คือการเกิดของอายตนะภายในภายนอกก็คือการเห็นเนี่ยมีรูปายตนะและก็จักขวายตนะเชื่อมต่อกันก็ขอให้เกิดการเห็นก็มีจักขูวิญญาณเป็นต้นก็จะทำให้เข้าใจในอายตนะอื่นไปด้วยเรียกว่าเข้าใจหนึ่งก็คือเข้าใจอีกมากมายส่วนมโนทวารได้แก่ได้แต่เฉพาะมโนทวารเนี่ยได้แต่เฉพาะมนายตนะกับธรรมายตนะเพียงสองอายตนะคือ คือที่กล่าวว่าปัญจทวาปัญจทวาระก็คือปัญจทวารเนี่ยที่กล่าวเมื่อกี้ก็คือตัดมโนทวารออกเสียก่อนเพราะนั้นเมื่อตัดมโนทวารเนี่ยก็เหลือแค่ทวารห้าซึ่งทวารห้านี้เวลาประชุมหรือเกิดก็เกิดได้สี่อย่างแต่ถ้าส่วนการเกิดของมโนทวารก็ได้แต่เฉพาะอายตนะก็คือใจเรียกว่ามนายตนะกับอารมณ์ที่ใจไปรู้เรียกว่าธรรมายตนะเพียงสองอายตนะเท่านั้นส่วนอายตนะที่มีความหมายทำให้วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนั้นหมายความว่าสภาพธรรมแห่งอายตนะ12นี่เองที่ท่องเที่ยววนเวียนอยู่อย่างไม่รู้จักจบสิ้นซึ่งก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหรือผู้หญิงผู้ชายคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏที่แท้ก็คืออายตนะนี่เองเป็นธรรมที่ก่อให้เกิดขันธ์ห้าอันหาเบื้องต้นและที่สุดไม่ได้โดยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงตรัสว่าสังสารทุกข์เพราะนั้นการท่องไปสังสาระนี่ก็คือท่องไปในทุกข์หรือมีทุกข์เป็นไปอยู่เนี่ยเพราะมีอายตนะในการเป็นเหตุให้เกิดจึงชื่อว่าทำให้วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏอายตนะ12แบ่งเป็นอายตนะภายใน6แล้วก็อายตนะภายในภายนอก6ชื่อและองค์ธรรมของอายตนะภายในถ้าเป็นจักขุบวกกับอายตนะก็รวมแล้วก็เรียกว่าจักขวายตนะองค์ธรรมได้แก่จักขุประสาทคือตาโสตายตนะองค์ธรรมได้แก่โสตประสาทคือหูคานายตนะองค์ธรรมได้แก่คานประสาทคือจมูกชิวหายตนะองค์ธรรมได้แก่ชิวหาประสาทกายายตนะองค์ธรรมได้แก่กายประสาทคือกายมนายตนะองค์ธรรมได้แก่จิต89หรือ121ชื่อและองค์ธรรมของอายตนะภายนอกก็มี6เช่นเดียวกัน1รูปายตนะก็คือรูปที่เป็นอายตนะองค์ธรรมได้แก่รูปารมณ์ก็คือสีต่างๆสัทธายตนะองค์ธรรมได้แก่สัทธารมณ์คือเสียงต่างๆคันธายตนะองค์ธรรมได้แก่คันธารมณ์ก็คือกลิ่นต่างๆรัศายตนะองค์ธรรมได้แก่รัศารมณ์ก็คือรสต่างๆโผฏฐัพพายตนะองค์ธรรมได้แก่โผฏฐัพพารมณ์มีความเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงที่6ก็ธรรมายตนะองค์ธรรมได้แก่เจตสิก52สุขุมารูป16แล้วก็นิพพาน1ตรงนี้ผู้เรียนอภิธรรมก็จะเข้าใจได้เพราะว่าเคยผ่านเคยได้เรียนรู้มาแต่ว่าคนทั่วไปอาจจะมึนบ้างแต่ว่าส่วนไหนที่เราเข้าใจได้ก็เอาส่วนไหนที่ยังไม่เข้าใจก็เรียกว่าละไปก่อนไม่ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างโดยละเอียดถ่องแท้ก็แค่ว่า
ส่วนไหนที่รู้ได้ก็รู้ไม่ได้ก็วางไว้ ถึงเวลาถ้าเรายังเป็นผู้ฟังที่ดีอยู่ถึงเวลาต้องในสิ่งที่ค้างคาเนี่ยก็จะอ๋อขึ้นมา เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นอานิสงส์ของการฟัง ว่าได้ฟังของใหม่ สิ่งใดที่ไม่เคยฟังก็ได้ฟัง ได้เข้าใจของเก่าที่ฟังแล้วแต่ยังไม่แจ่มแจ้งแจ่มชัด ยังมีคลุมเครืออยู่บางส่วน เมื่อฟังอีก เมื่อมีโอกาสฟังใหม่ครูบาอาจารย์ท่านใหม่แสดงให้ฟังบางทีเราก็อ๋อขึ้นมาเรียกว่าเข้าใจของเก่า แล้วก็บรรเทาความสงสัย เมื่อเข้าใจแล้วก็บรรเทาความสงสัยที่ติดค้างอยู่แล้วก็บรรเทาความสงสัยจิตใจเห็นถูกต้องข้อที่สี่อานิสงส์ที่สี่ก็คือมีสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้อง แล้วที่สุดก็จิตย่อมผ่องใส เมื่อเห็นถูกต้องจิตก็ไม่ขุ่นมัว เรียกว่ามีความสว่าง เพราะว่าเห็นความเป็นจริงแล้วจิตก็สว่าง ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรว่าอาโลโกก็คือมีแสงสว่าง ในจิตก็คือหมายถึงว่าเกิดปัญญาขึ้นมา ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นธรรมที่พระองค์ทรงแสดงเป็นหลักสำคัญในวันอาสาฬหบูชาก็คือเป็นวันที่เรียกว่าเป็นวันของการบังเกิดของพระสงฆ์ก็คือวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมาแล้วก็คือวันอาสาฬหะส่วนวันนี้เป็นวันเข้าพรรษาในวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระเจ้าทรงแสดงหลักความจริงที่ทรงแสดงนั้นก็เป็นความจริงที่ทรงตรัสรู้ซึ่งการที่ทรงแสดงหลักความจริงที่ทรงตรัสรู้นี้ถือว่าเป็นการยังจักรคือทำให้หมุนไปชื่อว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในส่วนนี้ก็มีรายละเอียดซึ่งมีโอกาสค่อยว่ากันต่อไปแต่ว่าในวันนี้ก็ในส่วนของอายตนะภายในและภายนอกก็มีประมาณนี้โดยที่สุดของอายตนะเนี่ยก็คือมีนิพพานเป็นที่สุดจะเห็นว่าในขันธ์ห้าที่แสดงมาก็มีขันธวิมุตติเป็นที่สุดในอายตนะ12ก็มีนิพพานเป็นที่สุดคือไม่ได้จบแบบด้วนๆไปไม่ถึงฝั่งหรือไม่ถึงเป้าหมายแต่ให้เข้าใจว่าธรรมที่พระองค์ทรงตรัสสอนเนี่ยถ้าสอนอย่างสมบูรณ์แบบต้องถึงซึ่งที่สุดจะหมวดใดจะทำบทใดผลสุดท้ายถ้าเป็นธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสสอนเรียกว่างดงามในเบื้องต้นงดงามในท่ามกลางแล้วก็งดงามในที่สุดเรียกว่าเป็นธรรมที่มีความพร้อมมูลจนถึงที่สุดแล้วในส่วนของอายตนะ12เนี่ยสามารถสงเคราะห์ได้ในรูปและนามก็ขันธ์ห้าก็สามารถสงเคราะห์ในรูปและนามได้เพราะนั้นในอายตนะ12ก็สามารถสงเคราะห์ในรูปและนามได้เช่นเดียวกันเพราะว่าขันธ์ห้าก็ดีอายตนะ12ก็ดีเรียกว่าเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาเป็นที่ตั้งที่เกิดของวิปัสสนาชื่อว่าวิปัสสนาภูมิเนี่ยต้องมีรูปและนามซึ่งจะย่อหรือว่าสงเคราะห์อายตนะ12โดยความเป็นรูปเป็นนามได้อย่างไรข้อที่หนึ่งอายตนะภายในและภายนอกตั้งแต่เรียกว่าเกิดถ้าว่าไปเกิดห้าเรียกว่าอายตนะ5เนี่ยก็มีอะไรภายในนะมีรูปายตนะขอไปเอาภายในก่อนก็คือจักขวายตนะจักขวายตนะโสตายตนะคานายตนะชิวหายตนะกายายตนะ5อย่างนี้เป็นอายตนะภายใน
แล้วก็เชื่อมต่อกับอายตนะภายนอกซึ่งคู่กันจักขวายตนะเชื่อมต่อกับรูปายตนะคู่ที่หนึ่งก็เรียกว่าในส่วนของตาและก็สิ่งที่ตาไปเชื่อมต่อคู่ที่สองก็โสตายตนะกับจัตตารมณ์ก็คือเสียงอันนี้ก็คู่ที่สองคู่ที่สามคู่ที่สามก็อายตนะก็คือจมูกเรียกว่าคานายตนะซึ่งคู่คู่ของอายตนะภายในตรงนี้ก็เรียกว่าคันธารมณ์ก็คือกลิ่นคันธารมณ์หรือคันธายตนะเนี่ยเป็นตัวคู่กับคานายตนะเป็นอายตนะที่สามอายตนะที่สี่คู่ที่สี่ก็คือเอ่อชิวหายตนะก็คือลิ้นกับสิ่งที่คู่กับลิ้นเรียกว่ารสเรียกว่ารสายตนะนี่คู่ที่สี่คู่ที่สี่ก็ถือว่ายังเป็นรูปคู่ที่ห้าก็คือกายายตนะอายตนะคือกายและสิ่งที่มากระทบกายเรียกว่าโผฏฐัพพายตนะก็อายตนะภายนอกนี้เป็นคู่ของอายตนะภายในคือกายเพราะนั้นทั้งสิ้นก็คืออายตนะที่หนึ่งถึงที่ห้าแล้วก็คู่กันเรียกว่า10อายตนะเนี้ยจัดได้เป็นรูปธรรมล้วนๆขอให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าตาหูจมูกลิ้นกายกับสิ่งที่คู่กันก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้ง10อย่างนี้เป็นรูปประธรรมล้วนๆทีนี้ ในส่วนของอายตนะสุดท้ายก็คือมนายตนะคือใจมนายตนะแล้วก็มนายตนะเนี่ยก็คือได้แก่จิต89หรือ121ตรงนี้ในส่วนของจิตก็เป็นนามธรรมล้วนๆส่วนธรรมายตนะก็เป็นอายตนะที่คู่กับเรียกว่าคู่กับมนายตนะซึ่งเป็นอายตนะสุดท้ายก็คือใจกับสิ่งที่คู่กับใจเรียกว่ามะมนายตนะกับธรรมายตนะทั้งสองเนี่ยเรียกว่าเป็นคู่สุดท้ายแต่คู่ที่เป็นอายตนะภายในเนี่ยก็คือเรียกว่าใจเนี่ยก็คือมนายตนะเนี่ยเป็นนามธรรมล้วนๆแต่ส่วนอารมณ์ที่ถูกใจรู้เรียกว่าธรรมายตนะตรงนี้เป็นได้ทั้งสามก็คือเป็นนามและรูปไม่ใช่เป็นได้ทั้งสามเป็นได้ทั้งสองคือเป็นนามและรูปปะปนกันคือเจตสิกกับนิพพานเป็นนามส่วนสุขุมารูป16ก็เป็นรูปซึ่งในส่วนของเจตสิกกับนิพพานเนี่ยเป็นนามก็คือในส่วนของสิ่งที่เข้ามาประกอบกับจิตซึ่งตรงนี้ก็ไม่พ้นจากเวทนาสัญญาสังขารในส่วนเจตสิกส่วนนิพพานก็เป็นธรรมชาติที่พ้นจากเรียกว่าพ้นจากความเป็นขันธ์ห้าซึ่งนิพพานนี้ก็จริงๆก็จัดเป็นนามแต่เป็นนามต่างกับนามที่เป็นสังขารเป็นนามที่ไม่ใช่รูปเป็นนามที่พ้นจากรูปแล้วก็พ้นจากนามในขันธ์ห้าจึงจัดเป็นนามพิเศษในส่วนของนิพพานก็จัดเป็นนามเพราะนั้นจิตกับนิพพานเป็นนามมาทำส่วนสุขุมารูป16ก็เป็นรูปคำว่าสุขุมารูป16นี่มีอะไรก็อย่างเรานั่งอยู่นี้ถ้าเราเคยไปที่ใดเคยไปที่ใดเคยเป็นจะเป็นทะเลเป็นภูเขาเป็นแม่น้ำเป็นวัดวาอารามหรือเป็นสถานที่ใดถ้าเรา
ใช้ใจในการเรียกว่าเชื่อมต่อในการรับรู้นี้ใจนี้ใจใจที่เชื่อมต่อเนี่ยก็คืออยู่ข้างในเรียกว่ามนายตนะเชื่อมต่อกับธรรมารมณ์ซึ่งธรรมารมณ์ตรงนี้เป็นรูปเพราะว่ามีรูปร่างสิ่งที่นึกไปเนี่ยนึกไปเห็นเนี่ยเรียกว่าเป็นรูปแต่ว่าในขณะที่นึกไปที่นั้นก็เกิดความรู้สึกว่าวันนั้นรู้สึกว่าสบายใจเหลือเกินเรียกว่าเกิดสุขหรือวันนั้นที่ไปแล้วเกิดความรู้สึกไม่สบายใจเกิดทุกข์เพราะนั้นในส่วนของสุขและทุกข์ที่ว่านี้ก็เป็นอะไรเป็นเวทนาที่เกิดขึ้นในการน้อมนึกนั้นเพราะนั้นใจที่เป็นอายตนะเรียกว่ามนายตนะเนี่ยเป็นนามแต่อารมณ์ที่ใจไปเชื่อมต่อเนี่ยใจไปเชื่อมต่อเรียกว่าเป็นที่รับรู้จะเรียกว่ารับรู้ก็ไม่ใช่เป็นที่เรียกว่าเป็นคู่กันใจที่นึกไปเนี่ยนึกไปในส่วนของความรู้สึกตรงนั้นความรู้สึกตรงนั้นจัดเป็นรูปไม่ได้เรียกว่าเป็นนามซึ่งในสุขุมารูปที่ว่าเมื่อกี้ก็คือในสิ่งที่น้อมนึกไปเนี่ยเป็นรูปละเอียดซึ่งไม่อาจเห็นได้ด้วยตานี้แต่เห็นได้ด้วยตาก็คือความรู้สึกคือใจเพราะนั้นจึงชื่อว่าสุขุมารูป16ซึ่งมีหลายอย่างนะ16อย่างแต่ว่าเอาเฉพาะที่เราเรารู้สึกกันได้ทุกวันเช่นว่าอยู่ที่นี้นึกไปถึงที่โน้นถ้าสิ่งที่นึกนั้นเป็นวัตถุเป็นบ้านเป็นสถานที่ก็ให้ทราบว่านั่นคือเป็นรูปแต่เป็นสุขุมารูปส่วนความรู้สึกที่น้อมนึกไปครั้งนั้นเกิดความรู้สึกสบายเกิดความรู้สึกไม่สบายเนี่ยไอ้นี่เรียกว่าเป็นเวทนาแล้วก็จำได้ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นอะไรก็เรียกว่าเป็นสัญญาก็เรียกว่าเป็นนามแล้วคิดขึ้นมาก็เป็นสังขารเพราะนั้นในส่วนของเจตสิกที่ที่รู้สึกขึ้นมาเนี่ยส่วนนี้เรียกว่าเป็นธรรมธรรมารมณ์หรือธรรมายตนะที่เป็นนามเป็นนามส่วนที่เป็นรูปร่างที่เห็นได้ด้วยตาก็เป็นรูปธรรมเพราะนั้นในส่วนของธรรมายตนะเนี่ยก็เป็นได้ทั้งรูปและก็นามปะปนกันเพราะนั้นเมื่อสรุปในส่วนของอายตนะเนี่ยก็มีทั้งรูปและนามซึ่งในส่วนรูปก็คือตั้งแต่ที่1 ถึงที่ 5อายตนะที่1 ถึงที่ 5ภายในแล้วก็คู่กันเป็นรูปธรรมล้วนๆส่วนอายตนะภายในที่6ก็คือมนายตนะก็คือใจเนี่ยเป็นนามธรรมก็มีอะไรมีจิต89หรือ121อันนี้เรียกว่าเป็นนามธรรมล้วนๆแต่สิ่งที่คู่กับใจคืออายตนะภายในเนี่ยก็คือธรรมารมณ์หรือธรรมายตนะเครื่องเชื่อมต่อของใจตรงนี้เรียกว่าเป็นได้ทั้งนามและก็รูปหรือเป็นได้ทั้งรูปและนามเพราะนั้นเมื่อกล่าวถึงตรงนี้ก็เห็นได้ว่ามีธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติที่พ้นจากการปรุงแต่งได้ก็คือพระนิพพานเป็นธรรมชาติที่รู้สึกได้ด้วยอายตนะคือใจเพราะนั้นให้ท่านทั้งหลายชัดเจนว่าพระนิพพานรู้ได้อย่างไรรู้ทางไหนก็คือรู้ทางใจไม่มีโอกาสที่รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายแต่สัมผัสได้รู้สึกได้ด้วยใจเพราะนั้นใจคือ
มนายตนะส่วนพระนิพพานนั้นเป็นธรรมายตนะซึ่งสามารถรู้สึกหรือสัมพันธ์กันได้รับรู้หรือเชื่อมต่อกันได้เพราะนั้นในส่วนของอายตนะ12ที่ว่านี้ผลสุดท้ายแล้วพระนิพพานก็จัดเป็นอายตนะเรียกว่านิพพานายตนะพระนิพพานเป็นอายตนะซึ่งเป็นธรรมชาติที่รู้สึกได้ด้วยใจไม่อาจรู้สึกได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายดังที่กล่าวแล้วเพราะนั้นในส่วนของอายตนะ12เมื่อพิจารณาโดยท่องแท้ตามความเป็นจริงจะเห็นได้ว่าไม่มีความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเช่นเดียวกับขันธ์ห้าเพราะว่าเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับขันธ์ห้าโดยตรงขันธ์ห้าก็ไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาความเป็นอัตตาไม่มีอายตนะ12ทั้งรูปที่เป็นอายตนะและก็นามที่เป็นนามธรรมทั้งสิ้นแล้วจนไปถึงพระนิพพานก็ไม่ได้เป็นอัตตาเป็นแค่ธรรมชาติซึ่งมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาซึ่งในส่วนทั้งสิ้นเนี่ยยกเว้นพระนิพพานทั้งสิ้นแล้วมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาส่วนพระนิพพานเป็นธรรมชาติที่เที่ยงไม่เป็นทุกข์แต่ก็เป็นอนัตตาไม่ได้เป็นถ้าว่าโดยพระไตรลักษณ์ก็พระนิพพานไม่ได้เป็นพระไตรลักษณ์หรือไม่ตกอยู่ในพระไตรลักษณ์แต่ว่าก็มีสภาพก็คือเป็นอนัตตาไม่อาจที่จะบังคับบัญชาได้คำว่าเป็นอัตตานี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นธรรมชาติที่เรียกว่าไม่อาจที่จะอาพาธได้โดยยกตั้งแต่ในอนัตตลกนสูตรจะเห็นได้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าสิ่งนี้เป็นอัตตาแล้วไซร้สิ่งนี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธทั้งยังหวังได้ว่าขอให้ขอขอให้ในสิ่งที่ปรากฏเนี่ยมีความเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยคือบังคับได้สั่งการได้หวังได้แต่เพราะว่าธรรมชาติทั้งสิ้นนี้ที่เป็นรูปก็ดีเป็นนามก็ดีเป็นธรรมชาติที่พ้นจากความเป็นตัวตนหรืออัตตาจึงไม่อาจหวังได้ว่าขออย่าให้เปลี่ยนแปลงหรืออย่าได้อาพาธหรืออย่าให้เป็นอย่างนั้นขอให้เป็นอย่างนี้เพราะนั้นจึงไม่อาจที่จะหวังได้เมื่อไม่อาจที่จะหวังได้แล้วเพราะนั้นความเป็นอนัตตาก็คือความหมายตรงนั้นความหมายก็คือบังคับบัญชาไม่ได้สั่งการไม่ได้ซึ่งโดยที่แท้แล้วในอายตนะทั้งสิ้นนั้นก็คือไม่มีใครเป็นเจ้าของอายตนะไม่มีแต่ธรรมชาตินี้ที่เป็นอายตนะก็คือเครื่องเชื่อมต่อก่อให้เกิดภพชาติก่อให้เกิดสังสารวัฏก่อให้เกิดอะไรต่างๆมากมายเนี่ยก่อให้เกิดการรับรู้เนี่ยก่อให้เกิดผลสุดท้ายก่อให้เกิดสังสารทุกข์เนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเป็นเพียงแค่ธรรมชาติไม่ได้เป็นอัตตาไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นของเราเรียกว่าไม่ได้เป็นตัวเป็นตนเพราะนั้นเมื่อเห็นตามความจริงเช่นนี้ก็เรียกว่าในการใช้อายตนะเป็นภูมิของวิปัสสนาจึงสำเร็จเพราะว่าเพื่อให้เห็นตามความเป็นจริงว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนสวามัตตมิเราไม่ได้เป็นนั่นนะเมสวัตตานั่นไม่ใช่อัตตาของเราอันนี้ก็คือเห็นดุจเดียวกันกับขันธ์ห้าอายตนะ ซึ่งเมื่อเข้าไปยึดก็กลายเป็นของร้อนพระพุทธเจ้าก็ตรัสในอาทิตตปริยายสูตรเรียกว่ามีความร้อนเพราะอะไรเพราะร้อนเพราะราคะเพราะโทสะเพราะโมหะซึ่งการที่เกิดของอายตนะเนี่ยก่อให้เกิดความชอบหรือชังหรือเกิดความหลง
ราะฉะนั้นเมื่อเกิดความชอบก็เป็นความร้อน เมื่อเกิดความชังก็เป็นความร้อน เมื่อเกิดความหลงก็เป็นความร้อน เพราะจิตใจของผู้นั้นสงบไม่ได้ จิตใจมีความรุ่มร้อนไม่สงบเรียกว่าไม่มีความเย็น เพราะนั้นจึงชื่อว่าอาจตนะเป็นของร้อนชื่อว่าอาทิตตปริยายสูตรซึ่งมีโอกาสก็จะนำมาแสดงให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ตรงนี้เข้าๆก็เพียงให้ทราบว่าอาจตนะเนี่ยเมื่อมีการเข้าไปยึดติดคือมองไม่เห็นตามความเป็นจริงว่าเป็นแค่ธรรมชาติเท่านั้นก็จะเกิดความร้อนด้วยความหลงด้วยความชอบหรือความชังอย่างที่กล่าวทีนี้ในส่วนของอายตนะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ต่อมาก็มีธรรมชาติที่ชื่อว่าธาตุ18ในส่วนของอายตนะเกี่ยวเนื่องกับธาตุ18จึงมีการรับรู้สมบูรณ์ขึ้นมาเพราะนั้นในส่วนของอายตนะภายในเชื่อมต่อกับอายตนะภายนอกก็จะมีการรับรู้ตรงนี้เรียกว่าวิญญาณวิญญาณที่เกิดขึ้นทางจักขวายตนะคือจักษุนั้นชื่อว่าจักขุวิญญาณซึ่งในความเป็นธาตุนี้ทั้งสิ้นทั้งอายตนะภายในก็เป็นธาตุอายตนะภายนอกก็เป็นธาตุส่วนวิญญาณที่มาทำหน้าที่ตรงนี้การรับรู้ตรงนี้สภาพที่รู้แจ้งในการรับรู้แต่ละทวารนั้นก็เป็นธาตุเพราะนั้นทั้งหมดถ้าว่าโดยการเกิดเรียกว่าเกิดทางทวารหกก็คือทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจทางทวารหกซึ่งทางทวารหกเนี่ยก็มีคู่กันตาคู่กับสีหรือรูปารมณ์หูคู่กับเสียงจมูกคู่กับกลิ่นลิ้นคู่กับรสกายคู่กับการสัมผัสถูกต้องกระทบเรียกว่าโผฏฐัพพะแล้วก็ในส่วนใจก็มีธรรมะเป็นที่รับรู้ซึ่งในทั้งสิ้นเนี้ย6ทวารแต่ก็มีคู่เรียกว่าเป็น12ทวารที่เกิดภายในกับอายตนะที่เกิดภายในแล้วก็อายตนะที่เกิดภายนอกก็คือคู่กันรวมแล้วเป็น12ทีนี้แต่ละทวารก็มีวิญญาณเกิดซึ่งวิญญาณที่เกิดก็ปรากฏชื่อตามทวารนั้นๆถ้าเกิดทางตาเรียกว่าจักขุจักขุวิญญาณเกิดทางหูก็โสตวิญญาณทีนี้ในการเกิดของวิญญาณเนี้ยเรียกว่าวิญญาณที่เกิดเรียกว่าวิญญาณ6เพราะนั้นอายตนะภายใน6อายตนะภายนอก6แล้วก็วิญญาณ6รวมแล้วทั้งสิ้นก็กลายเป็น18ซึ่ง18นี้ชื่อว่าธาตุ18ซึ่งความหมายของธาตุหมายถึงสภาวะธรรมที่ทรงไว้ซึ่งสภาพและลักษณะของตนโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือวิปริตแปรผันเป็นอย่างอื่นเช่นสภาวะใดทรงไว้ซึ่งความแข็งสภาวะนั้นหรือธรรมชาตินั้นชื่อว่าธาตุดินสภาวะใดที่ทรงไว้ซึ่งความร้อนสภาวะนั้นหรือธรรมชาตินั้นเรียกว่าธาตุไฟดังนี้เป็นต้นการที่พระพุทธองค์ทรงแสดงสภาวะธรรมทั้งหลายโดยยกขึ้นสู่ธาตุนั้นก็เพื่อประโยชน์ให้รู้ว่าสภาวะธรรมทั้งหลายเหล่านั้นมีอยู่ทรงอยู่เป็นอยู่เองตามเหตุปัจจัยหาได้มีใครหรือผู้ใดมาทำให้เป็นเช่นนั้นไม่สภาวะธรรมเหล่านั้นมีอยู่เองเป็นอยู่เองโดยความเป็นธรรมชาติปราศจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาจึงบัญญัติศัพท์เรียกว่าธาตุคำว่าธาตุเนี่ยไม่ใช่ว่าธาตุคือทอทหารสระอาและสอเสือคำว่าธาตุตรงนี้ก็เป็นธาตุ
ที่เรียกว่าตกเป็นทาสไม่ได้เป็นอิสระไม่ใช่นายแต่กลายเป็นทาสก็คือผู้รับใช้ส่วนคำว่าทาสก็คือทาตุก็คือทอทงสระอาตัวต่อเต่าสระอุก็เรียกว่าเป็นธรรมชาติที่เป็นสภาวะธรรมที่ทรงไว้คำว่าทละธาตุทละธาตุในความทรงไว้ทรงไว้อะไรก็คือสภาพหรือลักษณะของตนเกิดธาตุใดก็มีลักษณะทรงไว้ซึ่งสภาพอันนั้นเรียกว่าเป็นลักษณะเฉพาะของเขายกตัวอย่างว่าธาตุดินก็มีลักษณะเฉพาะธาตุน้ำก็มีลักษณะเฉพาะและส่วนจักขุธาตุสมมติว่าในส่วนของนามจักขุธาตุก็มีลักษณะเฉพาะของเขาคือการเห็นเขาจะไปได้ยินไม่ได้เพราะว่าสภาวะลักษณะของเขาความทรงไว้ซึ่งจักขุวิญญาณธาตุเนี่ยก็คือการเห็นไม่ใช่การได้ยินถ้าโสตาโสตธาตุโสตธาตุคือธาตุคือโสตะคือหูก็มีการขอให้เกิดการได้ยินไม่อาจที่จะใช้ในการเห็นเพราะนั้นจึงเป็นสภาพที่ทรงไว้เรียกว่าธาตุทีนี้สภาวะธรรมจัดเป็นธาตุได้18อย่างไรอันนี้ก็อธิบายเพิ่มอีกทีหนึ่งอธิบายไปแล้วว่าจักขุธาตุก็คือรูปได้แก่ประสาททางตาแล้วก็รูปธาตุก็คือรูปที่เป็นอารมณ์ได้แก่สีต่างๆแล้วก็ที่สามก็คือจักขุวิญญาณธาตุก็คือส่วนของนามได้แก่การเห็นเพราะนั้นการเห็นทางตาก็มีธาตุสามดังที่กล่าวก็คือจักขุธาตุรูปธาตุและก็วิญญาณธาตุทีนี้ทางการรับรู้ทางการได้ยินก็มีโสตธาตุก็เป็นรูปได้แก่ประสาทหูสัทธธาตุก็คือเป็นรูปได้แก่เสียงต่างๆโสตวิญญาณธาตุเป็นส่วนของนามได้แก่การได้ยินเพราะนั้นการได้ยินทางหูก็มีธาตุทั้งสามการได้กลิ่นทางจมูกก็มีคานธาตุซึ่งก็เป็นรูปได้แก่ประสาทจมูกคันธธาตุก็คือเป็นรูปได้แก่กลิ่นต่างๆชิวหาวิญญาณธาตุเป็นนามได้แก่การรู้รสเพราะนั้นข้ามไปคานธาตุคือประสาทจมูกก็เป็นรูปคันธธาตุก็ได้แก่กลิ่นต่างๆก็เป็นรูปคานวิญญาณธาตุซึ่งเป็นนามก็ได้แก่การรู้กลิ่นการได้กลิ่นทางจมูกก็มีธาตุสามการรับรู้ทางลิ้นรับรสทางลิ้นก็มีชิวหาธาตุซึ่งเป็นรูปได้แก่ปัสสะทางลิ้นรสธาตุก็คือรสต่างๆแล้วก็ชิวหาวิญญาณธาตุคือนามได้แก่การรู้รสเพราะนั้นการรู้รสทางลิ้นก็มีธาตุทั้งสามการรู้สัมผัสทางกายกายธาตุก็คือรูปได้แก่ประสาททางกายโผฏฐัพพธาตุก็คือรูปที่เกิดความรู้สึกเช่นความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความตึงความหย่อนความหย่อนความตึงตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นโผฏฐัพพธาตุส่วนกายวิญญาณธาตุเป็นส่วนของนามได้แก่การรู้หรือการรับรู้ทางกายมีรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเพราะนั้นการรับรู้ทางประสาทกายก็เป็นธาตุอีกสามธาตุอีกสามที่เหลือก็คือมโนธาตุก็เป็นนามได้แก่ปัญจทวาราวัจนะจิตหนึ่งแล้วก็สัมปติชนะจิตสองส่วนธรรมธาตุ
ก็เป็นนามและรูปไม่ใช่แค่รูปหรือนามก็เป็นได้ทั้งนามและรูปได้แก่เจตสิก52สุขุมารูป16นิพพาน1อันนี้เป็นธรรมธาตุเพราะนั้นเราเคยได้ยินว่านิพพานเป็นธรรมธาตุก็คือจัดอยู่ในส่วนนี้แล้วก็ผู้รับรู้เรียกว่ารับรู้ธรรมธาตุนี้ก็เรียกว่ามโนวิญญาณธาตุได้แก่นามก็คือนามได้แก่จิต76ดวงเว้นทวิ10แล้วก็มโนธาตุ3อันนี้อาตมาก็ไม่ได้แจ่มแจ้งในส่วนนี้ก็ขออธิบายตามที่พอเข้าใจในส่วนของมโนธาตุเนี่ยได้แก่ปัญจทวาปัญจทวาราวัชนะจิต1ก็คือเป็นทวาร5ที่เป็นวัชนะจิต1และสัมปติชนะจิตอีก2อันนี้ในส่วนของมโนธาตุส่วนธรรมธาตุก็เป็นนามในรูปได้แก่เจตสิก52เจตสิก52มีอะไรก็มีเวทนา1สัญญา1อันนี้2แล้วก็เจตสิกอีก50ก็คือสังขารเจตสิกอีก50รวมแล้วเป็นเจตสิก52และสุขุมารูป16ก็ดังที่ได้อธิบายในอายตนะแล้วว่ารูปที่รู้สึกได้ทางใจไม่ใช่รู้สึกได้ทางกายรู้สึกได้ทางใจก็คือทางมโนเนี่ยเป็นรูปที่เป็นละเอียดเรียกว่าสุขุมารูปมี16ประการมีเช่นว่าเห็นด้วยความรู้สึกทางใจก็คือนึกหรือรู้สึกถ้าภาษาเราเรียกว่ามโนก็คือใช้ในการคิดไปนึกไปแล้วอารมณ์ที่ทำให้เป็นที่ตั้งของการนึกคิดนั้นซึ่งเป็นรูปก็เรียกว่าสุขุมารูปถ้าเป็นนามก็เป็นส่วนของเจตสิกดังที่กล่าวแล้วก็มีนิพพานด้วยนิพพานเนี่ยเป็นธรรมธาตุที่รู้ได้ด้วยหรือถูกเชื่อมต่อด้วยมโนธาตุแต่ว่าผู้รับรู้เรียกว่ามโนวิญญาณธาตุเพราะนั้นในส่วนของธาตุทั้งสิ้นก็คือการรับรู้ทางตาก็มีธาตุ3การรับรู้ทางหูก็มีธาตุ3การรับรู้ทางจมูกก็มีธาตุ3การรับรู้ทางลิ้นก็มีธาตุ3การรับรู้ทางสัมผัสทางกายก็มีธาตุ3การรับรู้ทางรู้สึกนึกคิดทางใจก็มีธาตุ3เมื่อเป็นเช่นนี้จะเห็นว่าธาตุ18เนี่ยเป็นแค่ธรรมชาติก็คือนามและรูปไม่มีความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาซึ่งสามารถสงเคราะห์ธาตุ18โดยความเป็นนามและรูปได้ดังนี้ธาตุ18นี้เมื่อสงเคราะห์ลงในสภาวะธรรมแห่งนามและรูปแล้วก็ได้แก่ความเป็นรูปล้วนๆ10ธาตุรูปล้วนๆ10ธาตุก็คืออะไรก็คือที่อธิบายแล้วถ้าเป็นส่วนของอายตนะก็คืออายตนะที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจและสิ่งที่คู่กันก็คือตาคู่กับรูปหูคู่กับเสียงจมูกคู่กับกลิ่นลิ้นคู่กับรสกายคู่กับสัมผัสโผฏฐัพพารมณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปล้วนๆเรียกว่าเป็นรูปล้วนๆ10ธาตุเป็นนามล้วนๆ7ธาตุเป็นทั้งรูปและนามอีก1ธาตุก็คือธรรมธาตุเพราะนั้นในส่วน ของธาตุ18เนี่ยสงเคราะห์ลงในนามและรูปซึ่งรายละเอียดเรา
ค่อยเรียกว่าไปทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีโอกาสได้ศึกษาแต่ว่าตอนนี้ถ้าฟังเนี่ยเพื่อให้เข้าใจที่พระเจ้าทรงตรัสสอนว่าอายตนะ12ก็ดีธาตุ18ก็ตามแล้วถ้าไล่มาจากขันธ์ห้าความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีเป็นแค่ขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18เท่านั้นความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีเพราะนั้นพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าให้เห็นตามความเป็นจริงว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสอามัตตมิเราไม่เป็นนั่นนาเมโสอัตตานั่นไม่ใช่อัตตาของเราถ้าผู้ปฏิบัติสามารถเห็นได้โดยประจักษ์แก่จิตเรียกว่าลงจิตลงในใจลงในจิตรู้เห็นด้วยหัวใจว่าไม่มีเราเลยไม่มีอัตตาเลยเป็นแค่ธรรมชาติซึ่งดังที่กล่าวแล้วว่าเกิดทางตาก็เป็นแค่ธาตุทางหูก็เป็นแค่ธาตุทางจมูกก็เป็นแค่ธาตุทางลิ้นก็เป็นแค่ธาตุทางกายก็เป็นแค่ธาตุทางใจก็เป็นแค่ธาตุเพราะนั้นถ้าจัดเป็นธาตุก็จัดเป็นธาตุ18ถ้าจัดเป็นอายตนะก็เป็นอายตนะ12ถ้าจัดเป็นขันธ์ก็เรียกว่าขันธ์ห้าทั้งสิ้นก็คือรูปและนามซึ่งทั้งสิ้นไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเพราะนั้นในส่วนของการทำความเข้าใจในส่วนของขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18นี้ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าไม่มีเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวใช่ตนของเราเป็นแค่ธรรมชาติเท่านั้นเพราะฉะนั้นความเป็นเช่นนี้เป็นโดยทั่วเรียกว่าสาธารณะคำว่าทั่วนี้หมายถึงอย่างไรปุถุชนก็มีขันธ์ห้าพระอรหันต์ก็มีขันธ์ห้าไม่ต้องพูดถึงพระอริยเจ้าชั้นต้นหรือชั้นไหนนะพูดถึงพระอรหันต์เลยปุถุชนก็มีขันธ์ห้าอายตนะก็มีธาตุก็มีพระอรหันต์ก็มีธาตุมีขันธ์ห้ามีอายตนะแล้วก็มีธาตุแต่มีโดยความไม่ยึดถือเรียกว่าไม่ถูกอุปทานจึงเหมือนกับไม่มีเหมือนกับไม่มีก็เป็นแค่ธรรมชาติเพราะนั้นเมื่อเป็นขันธ์ห้าก็เรียกว่าขันธ์ห้าล้วนๆเป็นปัญจขันธาเป็นขันธ์ทั้งห้าซึ่งทำงานโดยอิสระไม่มีการเข้าไปยึดจึงไม่เป็นปัญจุปาทานขันธาซึ่งขอให้เกิดทุกข์เรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นสภาพของทุกข์ก็จริงแต่ว่าไม่ได้เป็นทุกข์ของใครหรือไม่เป็นทุกข์ที่บีบคั้นหัวใจเรียกว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่มีใครเป็นเจ้าของขันธ์ห้าไม่มีใครเป็นเจ้าของอายตนะ12ไม่มีใครเป็นเจ้าของธาตุ18เพราะนั้นทั้งสิ้นแล้วจึงมีค่าเท่ากันระหว่างปุถุชนกับพระอรหันต์ก็คือมีเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ว่าอุปทานหรือไม่อุปทานเท่านั้นขอให้ท่านทั้งหลายชัดเจนในส่วนนี้ว่าเมื่อเข้าไปยึดในขันธ์ในอายตนะในธาตุนี้ก่อให้เกิดทุกข์ขึ้นมาแต่ถ้าไม่เข้าไปยึดในขันธ์อายตนะธาตุก็เป็นแค่ธรรมชาติจึงไม่มีทุกข์เรียกว่าไม่มีทุกข์ที่บีบคั้นให้เกิดความปั่นป่วนหัวใจเรียกว่าผู้นั้นเมื่อไม่ยึดก็จะเรียกสมมติว่าเป็นพระอรหันต์ก็ได้จะไม่ให้ชื่อก็ได้เรียกว่าเป็นธรรมชาติที่เข้าถึงธรรมชาติซึ่งการเข้าถึงธรรมชาติตรงนี้ก็คือความเห็นว่าไม่มีตัวตนเรียกว่าเป็นอนัตตาเพราะนั้นขันธ์อายตนะธาตุเป็นอนัตตาส่วนผู้ที่เห็นความเป็นจริงนี้ก็เป็นอนัตตาอนัตตาต่ออนัตตาเรียกว่าเชื่อมต่อถึงกันเป็นธรรมชาติเดียวกันเรียกว่าถึงที่สุดได้แต่เมื่อไรไปยึดว่าขันธ์ห้านั้นเป็นเราเพราะนั้นเมื่อยึดว่าขันธ์ห้าเป็นเราหรือว่ายึดว่าขันธ์ห้าเป็นของเราเนเอตังมะมะนั่นเป็นของเราก็แสดงว่ามีเราเป็น
ผู้ตั้งต้น เมื่อมีเราเป็นผู้ตั้งต้นก็ยึดขันธ์ห้าว่าเอตังมะมะนั่นเป็นของเราเรียกว่าขันธ์ห้านั้นเป็นของเราหรือธาตุหรืออายตนะก็เป็นของเราแล้วก็เห็นว่าเอโสหามัตสมิเราเป็นนั่นก็คือมีเราแล้วก็เป็นขันธ์ห้าของเราเป็นอายตนะของเราเป็นธาตุของเราแล้วเอโสเมอัตตานั่นเป็นอัตตาของเราก็คือเป็นตัวตนของเราก็คือขันธ์ห้าก็เป็นอัตตาของเราอายตนะ12ก็เป็นเราเป็นอายตนะเป็นขันธ์เป็นอายตนะเป็นธาตุแล้วก็เป็นอัตตาเรียกว่าขันธ์ห้าก็เป็นอัตตาเป็นตัวตนธาตุก็เป็นตัวตนอายตนะก็เป็นตัวตนเพราะนั้นการเห็นตรงนี้เรียกว่าการเห็นของปุถุชนเป็นมิจฉาทิฏฐิเมื่อเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ก่อให้เกิดความทุกข์เกิดสังสารวัฏไม่มีทางจบไม่มีทางสิ้นก็คือวนเวียนไปในวัฏฏะสงสารหาจุดจบไม่ได้ส่วนผู้เห็นตามความจริงว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสอามัตตมิเราไม่เป็นนั่นนะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่อัตตาของเราเพราะนั้นเห็นเช่นนี้ก็เห็นโดยสัมมาทิฏฐิผู้เห็นก็คือมรรคมรรคก็คือผู้เห็นก็คือปัญญาเห็นโดยความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบซึ่งพระองค์ทรงตรัสว่าเอวเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตตพังพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่าเนตังมะมะเนโสอมัตตมินะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นไม่ใช่อัตตาของเราการเห็นเช่นนี้นำไปสู่เป้าหมายคือความหลุดพ้นจากทุกข์ได้เพราะเป็นสัมมาทิฏฐิและก็เมื่อเห็นเช่นนี้วิชาก็เกิดอวิชาก็ดับเมื่อวิชาเกิดอวิชาดับความเป็นทุกข์ที่บีบคั้นทำให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดในสังสาระเรียกว่าสังสารทุกข์ก็ไม่อาจเกิดได้อีกเพราะนั้นจึงเป็นการยุติสังสารทุกข์หรือสังสารวัฏออกจากสังสารวัฏเป็นอิสระเป็นวิวัตะไม่เป็นวัตตะถ้าเห็นโดยความไม่ถูกต้องเป็นมิจฉาทิฏฐิก็เป็นสังสารวัฏถ้าเห็นโดยความเป็นจริงอยู่อย่างนั้นก็เป็นวิวัตะออกจากวัฏฏะสงสารเพราะนั้นการที่เห็นธรรมชาติที่ชื่อว่าขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18นี้ประโยชน์ก็คือเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อถึงที่สุดก็คือการยุติการเวียนว่ายตายเกิดหลุดพ้นจากสังสารวัฏสังสารทุกข์ทั้งสิ้นเพราะนั้นการใช้ภูมิวิปัสสนาที่1ที่2ที่3ดังที่กล่าวแล้วก็เป็นไปเพื่อการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งสิ้นเพราะนั้นขอให้ญาติธรรมทั้งหลายเพิ่งเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นไม่ใช่อัตตาของเราเมื่อเห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้วก็สามารถถอนความยึดติดถือมั่นหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งสิ้นไปสู่วิมุตติหลุดพ้นอย่างถาวรเด็ดเด็ดขาดเอวังก็มีด้วยประการฉนี้มีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรบ้างไหมหนอนิพพานนิพพานเที่ยงเพราะว่าไม่เปลี่ยนแปลงไม่เกิดไม่ดับจึงเชื่อว่าธรรมชาติที่เที่ยงก็คืออยู่อย่างนั้นตลอดไม่ได้มีอย่างอื่นนอกจากพระนิพพานแล้วไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ก็ล้นเรียกว่าล้นหรือย่นระยะทางได้มากเลยเชียว
16คร่าวๆก็มีการเห็นการการได้ยินการเห็นการได้ยินการรู้สึกซึ่งเป็นส่วนของรูปซึ่งไม่อาจเห็นด้วยตาไม่อาจรู้สึกด้วยด้วยทางกายแต่เป็นความรู้สึกทางใจการรู้สึกทางใจนี้รูปนั้นก็เรียกว่าเป็นสุขุมารูปเช่นว่าโยมเคยไปเรียนที่ไหนนะประเทศอะไรเอาฮ่องกงตอนที่โยมบอกว่าโยมไปเรียนฮ่องกงเนี่ยใจไปหรือยังไปรู้สึกหรือยังเพราะนั้นการไปรู้สึกใช้อะไรไปรู้สึกก็คือใช้ใจไปรู้สึกก็คือเห็นด้วยใจไม่ได้เห็นด้วยตาเพราะนั้นการเห็นด้วยใจตรงเนี้ยมีมนายตนะแล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือธรรมายตนะซึ่งเป็นส่วนของรูปซึ่งรูปตรงนี้เรียกว่าสุขุมารรูปเพราะว่าไม่ใช่รูปที่เห็นด้วยตาแต่เป็นรูปที่เห็นด้วยใจคือภายในการเห็นด้วยใจตรงนี้สิ่งที่เห็นเรียกว่าสุขุมารรูปดังนี้เป็นต้นพอเข้าใจไหมหนอเออมะนามะนายตนะมะนาก็คือมโนบวกกับอายตนะรวมศัพท์เป็นมนายตนะอายตนะคือใจถ้าอารมณ์ที่ใจไปรู้เรียกว่าธรรมาหรือธรรมะบวกกับอารมณ์เรียกว่าธรรมารมณ์ธรรมารมณ์หรือถ้าเป็นอายตนะเรียกว่าธรรมายตนะก็จริงๆก็ไม่ยากถ้าเข้ามาสนใจสักนิดหนึ่งเนี่ยเราชาวพุทธเนี่ยเข้าใจได้คือถึงแม้ว่าไม่คุ้นเคยแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าสิ่งที่พระเจ้าสอนก็แค่เปลี่ยนรูปศัพท์นิดเดียวก็กลายเป็นอายตนะก็ได้กลายเป็นอารมณ์ก็ได้กลายเป็นธาตุก็ได้เพราะนั้นเป็นได้3 อย่างเช่นว่ารูปเนี่ยรูปคือสิ่งที่ตาไปเชื่อมด้วยเนี่ยตาไปเชื่อมกับอารมณ์ที่ชื่อว่ารูปเรียกว่ารูปารมณ์ถ้าตานั้นเป็นอายตนะเชื่อมต่อกับสิ่งที่เป็นอายตนะตานั้นจักขวายตนะเชื่อมต่อกับรูปายตนะแล้วถ้าความเป็นธาตุก็จักขุจักขุจักขวายตนะอายตนะคือจักสุและเชื่อมต่อกับสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันซึ่งก็เรียกว่ารูปที่ว่านี้ซึ่งถ้าตานี้เป็นธาตุก็เรียกว่าจักขุบวกกับธาตุเรียกว่าจักขุธาตุสิ่งที่เชื่อมต่อก็เป็นธาตุด้วยจากรูปารมณ์หรือรูปายตนะกลายเป็นรูปธาตุเพราะนั้นเปลี่ยนนิดเดียวก็จริงๆความหมายก็คือยังคงคืออันนั้นแหละแต่ว่าเรียกชื่อว่าถ้าเป็นอารมณ์ก็เรียกว่ารูปารมณ์ถ้าเป็นอายตนะเรียกว่ารูปายตนะถ้าเป็นธาตุเรียกว่ารูปธาตุประมาณนี้อ่ากราบนมัสการครับอาจารย์อย่างโยมเคยได้ยินมาว่าไม่ว่าสภาวะใดที่เกิดขึ้นเนี่ยให้พิจารณาโดยความเป็นธาตุพิจารณาถูกต้องโดยความเป็นธาตุยังไงครับพระอาจารย์หมายความว่าต้องใช่3 อย่างใช่ไหมคะธาตุทั้งสาถูกมอย่างธาตุ18เลยใช่ไหมคะพระอาจารย์ยกตัวถูกอย่างได้ไหมครับว่าเราพิจารณายังไงครับแบบสภาวะที่เกิดขึ้นให้พิจารณาโดยความเป็นธาตุครับพระอาจารย์โดยย่อๆครับพระอาจารย์สิ่งที่เกิดขึ้นทางตาโดยความเป็นธาตุตานี้ค่ะที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อให้ปล่อยเกิดการเห็นเรียกว่าจักขุธาตุเป็นธาตุไหมตอนนี้ตาเป็นค่ะตาเออ
สิ่งที่เห็นก็คือเป็นธาตุเรียกว่ารูปา รูป รูปะ ธาตุ กับธา ค่ะ ตุก็เป็นรูปธาตุแล้ว ก็ ก็ เป็นธาตุ วิญญาณที่ทำหน้าที่ขึ้นมาทำหน้าที่ในการเห็นทางตาเรียกว่าจักขุวิญญาณธาตุเพราะฉะนั้นการเห็นทางตากลายเป็นธาตุทั้งสิ้นจริงไหมจริง จริงค่ะ ถ้าการรับรู้ทางหูก็เป็นธาตุทั้งสิ้นเช่นเดียวกัน ดังที่กล่าว ค่ะ แล้ว ค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งสิ้นก็เป็นธาตุ18ซึ่งธาตุ18รวมไปถึง ไม่ใช่หยุดแค่สังขารนะรวมไปถึงวิสังขารหรือพระนิพพานพระนิพพานก็เป็นนิพพานธาตุเพราะนั้นไม่มีอะไรเลยในโลกนี้ที่ไม่มีอะไรเลยที่เป็นธรรมชาติทั้งสิ้นที่ไม่เป็นธาตุเพราะนั้นผลสุดท้ายแล้วเป็นธาตุทั้งสิ้นไม่มีความเป็นคนที่เหลืออยู่เพราะนั้นความเป็นคนเป็นสัตว์เป็นเราเป็นแค่ความรู้สึกการเห็นที่ผิดเท่านั้นที่ผุดขึ้นบางช่วงบางครั้งแต่โดยความเป็นของจริงของแท้แล้วเป็นแค่ธาตุถ้าว่าโดยความเป็นธาตุถ้าว่าโดยเป็นขันธ์ก็มีขันธ์ห้ากับขันธวิมุตติขันธ์ห้ากับพ้นจากขันธ์ห้าเรียกว่าขันธวิมุตติอันนี้ถ้าจัดเป็นขันธ์ถ้าจัดเป็นธาตุก็ธาตุ18ถ้าจัดเป็นอายตนะก็คืออายตนะที่เป็นสังขารก็เป็นอายตนะอายตนะที่พ้นจากสังขารก็เป็นอายตนะเพราะนั้นเมื่อจัดเป็นอายตนะก็สิ่งที่รับรู้ได้เนี่ยสิ่งที่มีการเกี่ยวพันอยู่ได้เนี่ยเรียกว่าเป็นอายตนะเนี่ยเชื่อมต่อเนี่ยขอให้เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยขอให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดก็ได้ขอให้เกิดการหลุดพ้นก็ได้เรียกว่าเป็นอายตนะเพราะนั้นจะพูดอย่างไรก็คือเรียกว่าเพื่อให้เห็นความจริงว่าไม่มีเราเลยไม่มีตัวตนเลยที่ยึดว่าเป็นเราน่ะเป็นแค่ความหลงเป็นแค่มิจฉาทิฏฐิที่ผุดขึ้นชั่วครั้งแล้วพอรู้ทันก็หายไปพอเผลอใหม่อวิชชาตมานก็เป็นตัวตนขึ้นมาพอรู้เท่าทันวิชาเกิดอวิชชาก็ดับเป็นอยู่เช่นนี้ ค่ะ ขอบพระคุณครับพระอาจารย์ที่โยมเคยได้ยินมาครูบาอาจารย์ท่านบอกให้พิจารณาทุกอย่างด้วยความเป็นธาตุตอนแรกโยมก็ไม่เข้าใจค่ะได้ฟังพระอาจารย์ได้เมตตาแสดงธรรมในวันนี้ทำให้โยมเข้าใจว่า การพิจารณาโดยความเป็นธาตุนี่ช่วยให้เราถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นนะพระอาจารย์ ใช่ถูกต้อง เพราะนั้นเป็น ครับขอบพ วิ ระคุ ปั ณ สสนาเป็นภูมิของวิปัสสนาได้ดังนั้น ดังนี้ ครับ อาจารย์ กราบ คะ ขอบ โย พ ม ระคุ มี ณครับ คำถาม อาจารย์ ค่ะ ได้หนอเจริญพรหนอ คำถามคุณโยมคือ ถ้าเรามองในแง่ถึงปุถุชนกับอริยชนนะคะ ปุถุชนก็จะมองเห็นทุกอย่าง ไม่สามารถเห็นมองทุกอย่างเป็นธาตุแต่ว่าถ้าถ้าเคยถ้าอธิบายถึงความเป็นอริยชน การเห็นทุกอย่างเป็นธาตุจะต้องเห็นตลอดเวลาหรือว่าเป็นแบบเห็นเป็นตัวตนอย่างนี้แหละ แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เกิดความรู้สึกทุกข์หรือว่าเกิดเมื่อไหร่ที่คนจะเห็นทุกอย่างเป็นธาตุได้แบบเห็นแบบตลอดเวลาหรือว่าเห็นต่อเมื่อมีการปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็มีทุกข์ขึ้นมาหรือมีความรู้สึกที่ไม่ถูกต้องขึ้นมาอะไรสักอย่างค่ะอาจารย์โยมแค่อยากจะทราบว่าเราจะต้องเห็นทุกอย่างเป็นธาตุตลอดเวลาเหรอคะอาจารย์ ไม่ ไม่ เห็ ใช่ น ไหมคะ ความเป็นธาตุความเป็นขันธ์ความเป็นธาตุความเป็นอายตนะต่อเมื่อวิปัสสนาปัญญาเกิด เพราะนั้นจึงชื่อว่าเป็นภูมิของวิปัสสนา แต่ถ้าวิปัสสนาปัญญาไม่ทำงานการเห็นโดยความเป็นตัวเราก็มี เพราะนั้นทำไมจึงเรียกว่าเป็นภูมิของวิปัสสนา เพราะว่าเมื่อเป็นที่ตั้งให้วิปัสสนาเกิด หรือวิปัสสนาปัญญาเกิดเนี่ยก็จะเห็นได้ดังนี้ก็คือดังที่อธิบาย แต่เมื่อไรไม่พิจารณาอย่างนี้หรือว่าไม่เห็นโดยความเป็นอย่างนี้ก็กลายเป็นวิปัสสนาได้ไหม ไม่ได้ ถูกต้อง เพราะนั้นคนทั่วไป
ไม่มีวิปัสสนาญาณไม่มีวิปัสสนาปัญญาเขาก็ไม่เห็น แต่เมื่อไหร่เขาเดินมาถึงวิปัสสนาปัญญาก็จะเห็นความเป็นจริงเช่นนี้ จึงสามารถถอดถอนความเป็นอัตตาได้ ความเห็นที่เป็นอัตตาได้ เมื่อถอดถอนความเห็นที่เป็นอัตตาได้จนถึงเห็นถึงที่สุดเขาก็สามารถหลุดพ้นปล่อยวางได้ เพราะนั้นจึงเป็นกระบวนการที่นำไปสู่วิมุตติหลุดพ้นได้ด้วยการดำเนินหรือด้วยการเห็นเช่นนี้ แต่ความรู้สึกคนที่ว่าไม่ถึงครับอาจารย์จะเข้าใจไปว่าผู้ที่ถึงแล้วเนี่ยจะต้องเห็นธาตุตลอดเวลาไม่ได้หมายความว่าต้องเห็นอย่างนั้นตลอดเวลาแต่เมื่อใดก็ตามมีชีวิตแบบปุถุชน แต่ว่าเมื่อใดที่กระทบหรือว่าเกิดอุปทานแล้วก็ทำให้ความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยเราจะสามารถคนที่เห็นเป็นวิปัสสนาปุ๊บเนี่ยก็จะมองคือแก้ไขปัญหาของตัวเองได้ใช่ไหมคะหมายถึงอย่างนั้นนะคะพระอาจารย์ไม่ใช่ว่าจะต้องเห็นทุกคนเป็นทาสไปหมดอะไรอย่างเงี้ยทุกนาทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นถูกไหมคะคือเมื่อวิปัสสนาปัญญาธรรมาแล้วก็เหมือนการนำกะทิอุปมาเหมือนการนำกะทิซึ่งอันนี้บางท่านก็เข้าใจไม่ได้อีก เจ้าค่ะ คือการนำกะทิมาเคี่ยวเป็นน้ำมัน เมื่อเคี่ยวเป็นน้ำมันเขาจะแยกออก ค่ะ ไอ้น้ำก็ระเหยไป ส่วนขี้มันก็ตกตะกอนส่วนน้ำมันก็ลอย ทีนี้น้ำมันก็เอาไปใช้ได้ขี้มันก็เอามาทานได้ แต่เขาไม่เป็นอันเดียวกัน ทีนี้เมื่อเป็นแยกอย่างนี้แล้ว เมื่อเห็นก็คือเมื่อเห็นอย่างนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว จะให้ทั้งหมดเนี่ยกลับมารวมตัวเป็นกะทิได้อีกไหมไม่ได้เจ้าค่ะ เพราะนั้นพ้นก็คือพ้นไปเลย เพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะพระอริยเจ้าจะกลับมาเป็นปุถุชนได้อีก เพราะนั้นการเห็นไม่ใช่เห็นอยู่ตลอด การเห็นเว็บเดียวก็คือเหมือนกับการเคี่ยวน้ำมันจนเป็นน้ำมันแยกออกเรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นการสำเร็จประโยชน์ก็คือสำเร็จไปแล้ว ไม่ต้องไปรักษาไม่ต้องไปทำอะไรอีก น้ำมันก็ไม่เป็นกะทิอีก หรือเหมือนสมมติว่ามะขามก็ได้มะขามเนี่ยตอนเล็กๆตอนยังอ่อนอยู่เปลือกก็ติดกับเนื้อถูกไหมถูกค่ะแล้วก็เนื้อก็ติดกับเม็ดติดกันเป็นอันเดียวกัน แยกกันไม่ได้แต่เมื่อแก่แล้วก็สุกแล้วก็เปลือกก็แยกออกจากเนื้อก็แยกออกจากเม็ดแยกกันเป็นอิสระแล้วเมื่อแยกแล้วเนี่ยให้เขากลับมารวมเป็นมะขามอ่อนอีกได้ไหมไม่ได้ค่ะถูกต้องเรียกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เป็นเช่นนั้นไปเลยไม่ได้กลับมาเป็นอย่างปุถุชนได้อีกเพราะนั้นการเห็นจะให้เห็นอยู่ตลอดหรือไม่ตลอดอันนี้เราก็คงเห็นหรือเข้าใจได้เองเพราะว่าการเห็นอยู่ได้ตลอดแสดงว่าวิปัสสนาปัญญาเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเมื่อทำงานอยู่ได้ตลอดแสดงว่าเป็นอัตตาหรืออนัตตาอนัตตาค่ะเป็นอัตตาถ้าทำงานได้ตลอดแต่วิปัสสนาปัญญาเขาเป็นอนัตตาถูกไหมเป็นอนัตตาใช่ค่ะเมื่อเป็นอนัตตาจะให้เป็นอยู่ตลอดได้ไหมไม่ได้เข้าใจแล้วครับพ่อโอเคเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์ขอโอกาสครับอาจารย์อย่างถ้าเรายังไม่ถึงภูมิแห่งวิปัสสนาเนี่ยการที่เราได้ฟังธรรมแล้วนำมาพิจารณาอย่างเรื่องธาตุที่พระอาจารย์ได้แสดงในวันนี้นะคะถ้าเรานำมาพิจารณาหรือโยเนืองๆนะคะแล้วมีโยนิโสมนสิการเนี่ยจะช่วยให้เกิดปัญญาได้ไหมคะโดยการพิจารณาเนืองได้ ๆนี่ในแง่ได้ไหมคะคือพระพิอาจารย์จารณาโดยเข้ามาข้างในนะเรียกว่าโอปัญญิโกไม่ใช่พิจารณาออกไปข้างนอกเพราะนั้นการพิจารณาโอปัญญิโกก็เป็นการเรียกว่าทำให้ธรรมเนี่ยประจักษ์แก่จิตได้คือทั้งวันทั้งคืนเราอยู่กับการรู้เห็นอยู่กับตนเองอยู่กับกายกับจิตเนี่ยเมื่ออยู่กับกายกับจิตก็คือมีที่ตั้งของวิปัสสนาทำให้วิปัสสนาได้เจริญหรือเป็นวิปัสสนาปัญญาขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นที่ตั้งที่เกิด
ของวิปัสสนาก็คือวิปัสสนาภูมิเนี้ยไม่ได้พ้นจากรูปและนามอันนี้เราชัดเจนใช่ไหมไม่ได้พ้นจากรูปและนามเพราะฉะนั้นรูปและนามอยู่ที่ใดรูปและนามนี้อยู่ที่ใด ก็อยู่ที่ตัวของเราเนี่ยที่ประกอบขึ้นด้วยกายและใจ รูปกับ ถูก นามนะ ต้อง ครับอาจารย์ เพราะฉะนั้นถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นจิตของบุคคลนั้นน่ะจะไปสอดสายหาอารมณ์ข้างนอกหรือไปสนใจเรื่องคนอื่นไหมเขาไม่ได้สนเขาอยู่กับตัวเอง รู้สึกอยู่กับตนเอง อยู่ทุกขณะทุกเวลาที่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านทำงานบ้านก็อยู่กับการรู้สึกอยู่ข้างใน การเคลื่อนไหวข้างนอก แต่จิตก็รู้อยู่อย่างเนี้ยเรียกว่าอยู่กับภูมิวิปัสสนา ถ้าอยู่เช่นนี้ถามว่าเขาพิจารณาหรือไม่ เท่ากับพิจารณาหรือไม่ พิจารณาค่ะอาจารย์ ต้องเมื่อพิจารณาก็ต้องเห็นประจักษ์การเห็นประจักษ์ตรงนั้นเรียกว่าเป็นวิปัสสนา เป็นวิปัสสนาปัญญาขึ้นมาเขาโพลงตอนไหน ตอนนั้นก็คือสามารถยุติสังสารทุกข์ได้ ค่ะครับขอบพระคุณครับอาจารย์นี่เป็นกำลังใจสำหรับผู้ปฏิบัติว่าการได้ฟังธรรมนะได้ฟังพระสัทธรรมนะคะเราได้พิจารณาได้โยนิโสมนสิการก็ช่วยให้เราเกิดปัญญาได้ค่ะ นี่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งค่ะพระอาจารย์กราบขอบพระคุณค่ะ สาธุซึ่งความเป็นจริงบางท่านก็คิดว่าต้องทำสมาธิให้ดิ่งลึกไม่ไหวติงอันนี้ก็เป็นฌานเพราะนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสสอนเนี่ยในส่วนสมาธิก็เอาแค่ว่าสงบจากนิวรณ์แล้วก็สามารถเห็นความเกิดดับเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความเป็นขันธ์ห้าว่าเป็นแค่รูปนามเป็นอายตนะเป็นธาตุ18เนี่ยซึ่งการเห็นอย่างเนี้ยไม่ได้เป็นสมาธิที่เรียกว่าเป็นสมาธิของฤาษีแต่เป็นสมาธิที่เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิเพราะนั้นให้เข้าใจเช่นนี้ว่าขณะที่จิตปราศจากนิวรณ์แล้วก็เห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้เช่นตอนนี้จิตของเราไปอดีตไหมผู้ฟังเนี่ยถ้าจิตของเราไม่ไปอดีตแสดงว่าจิตอยู่กับปัจจุบันแล้วจิตที่อยู่กับปัจจุบันก็ไม่ไปอนาคตเพราะนั้นจิตที่ไม่ไปอดีตอนาคตจิตอยู่กับปัจจุบันตรงนี้เรียกว่าเป็นเอกคตาจิตเป็นจิตที่มีอาการเดียวเรียกว่าเอกคตาจิตจิตที่มีอาการเดียวแล้วอาการเดียวที่มีก็มีอารมณ์เดียวด้วยเรียกว่าเอกคตารมณ์เมื่อเป็นจิตที่เป็นเอกคตาจิตเอกคตารมณ์ก็ย่อมเห็นได้เพราะว่าจิตที่มีสภาพที่เป็นสมาธิคือตั้งมั่นก็มีคุณสมบัติที่เป็นเรียกว่ากรรมนิโยควรแก่การนานก็คือการนานที่จะใช้เมื่อจิตสงบตั้งมั่นเนี่ยเพื่อให้เกิดปัญญาเห็นตามความจริงซึ่งจิตที่มีความพรั่งพร้อมตรงนี้เรียกว่ามีความบริสุทธิ์มีความตั้งมั่นแล้วก็ควรแก่การนานเพราะนั้นถ้ามีสภาพธรรมของจิต3อย่างเนี่ยพอเพียงแล้วที่จะใช้ประโยชน์ไปสู่ความหลุดพ้นได้ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องพิสดารไม่ใช่เป็นเรื่องเกินกำลังที่เราทั้งหลายจะทำได้เพราะว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสสอนก็เพื่อให้เราทั้งหลายดำเนินหรือเห็นตามได้แต่ถ้ายากเกินมันต้องไปคิดต้องทำให้ยุ่งยากพระพุทธเจ้าไม่สอนที่เราทุกคนทำได้ทำง่ายแล้วก็เห็นได้ขณะที่ได้ยินเสียงเนี่ยเสียงที่ได้ยินเนี่ยถ้าพิจารณาเป็นขันธ์ก็เป็นรูปขันธ์ถ้าคิดพิจารณาโดยความเป็นอายตนะเสียงนี้ก็เป็นสัทธายตนะถ้าพิจารณาโดยความเป็นธาตุเสียงนี้ก็เป็นสัทธธาตุอันนี้ก็แยกไปตามสมมุติแต่จริงๆก็คืออันเดียวกันก็คือเสียงก็คือเสียงไม่มีความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแค่เข้าใจเช่นนี้ไม่ต้องเอาสมมุติชื่อก็ได้แค่นี้ก็พอแล้วมีเราไหมใครเป็นผู้รู้ก็ผู้รู้ตรงนั้นก็เรียกว่าวิญญาณเรียกว่าถ้าเกิดทางหูก็เรียกว่าโสตวิญญาณ
ความเป็นเราไม่มี เมื่อเห็นความเป็นจริงเช่นเนี้ยทั้งผู้รู้ที่รู้อารมณ์ทั้งธรรมชาติที่เชื่อมต่อขอให้เกิดการรับรู้ จะเป็นอะไรก็ตาม เป็นแค่ธรรมชาติที่เป็นรูปธรรมกับนามธรรม ทั้งรูปธรรมนามธรรมไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นแค่ธรรมชาติเท่านั้น เห็นโดยความเป็นจริงเช่นนี้ก็วิปัสสนาญาณก็เกิดวิปัสสนาปัญญาก็เกิดนำไปสู่การหลุดพ้นหรือการปล่อยวางได้เป็นที่สุดได้ ก็เมื่อไม่พูดเมื่อไม่พูดก็มีความเงียบสงบ การเงียบสงบนั้นก็เป็นธาตุเรียกว่าธาตุอะไรที่ไม่มีอะไรเข้าไปแปดเปื้อนเจือปนได้ธรรมธาตุนั้นก็เรียกว่านิพพานธาตุอันนี้ถ้าเรียกว่าเป็นธาตุซึ่งทั้งหมดที่พระเจ้าตรัสทั้งเป็นอะไรทั้งสิ้นก็มีอยู่แล้วทั้งสิ้น แต่เพียงแต่ว่าไม่มองให้เห็น เมื่อมองไม่เห็นตามความจริงความสงสัยก็จะมีความทะยานอยากก็จะมี เพราะอะไรเพราะมีอวิชชา มีตัณหาก็มีการเข้าไปยึด แล้วก็มีภพมีชาติชรามรณะโสกะเป็นกระบวนการของเกิดแห่งทุกข์ก็ได้บังเกิดขึ้นอย่างนี้ด้วยกระบวนการของปฏิจจสมุปบาทแต่ถ้าเห็นตามความจริงวิชาเกิดอวิชชาดับกระบวนการของทุกข์ทั้งสิ้นก็ดับไปโดยไม่มีส่วนเหลือการดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ก็มีด้วยอาการอย่างนี้ซึ่งก็มีอยู่อย่างนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกพิสดารไม่ใช่เป็นเรื่องลึกลับเกินการคาดหมายของเราไม่อาจที่จะยังในธรรมนี้ได้ก็ไปคิดเอาแค่นั้นเองแต่ถ้าไม่คิดก็รู้สึกความเป็นจริงแค่นี้มันก็พอแล้วตาเห็นรูปก็รู้สึกในการเห็นซึ่งก็ไม่มีเราหูได้ยินเสียงก็มีการได้ยินแต่ก็ไม่มีเราจมูกได้กลิ่นก็มีการรู้กลิ่นแต่ไม่มีเราเพราะนั้นเมื่อไม่มีเราและมีอะไรก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีใครก็เป็นแค่ธรรมชาติเป็นธรรมธาตุทั้งสิ้นไม่มีอะไรเลยที่จะยึดเป็นตัวตนได้ถ้าไม่มีข้อสงสัยก็น่าจะพอเพียงแล้วหนอ